วิธีการติดตั้ง Stable Diffusion แบบ Step by Step ใน 5 ขั้นตอนแบบฟรีๆขั้นตอนที่ 1 ติดตั้ง Git เพื่อเปิดใช้งาน Web UI เข้าไปที่เว็บไซต์ Git for Windows เพื่อดาวน์โหลดไฟล์เซฟไฟล์ไปยังโฟลเดอร์ใดก็ได้เมื่อโหลดเสร็จแล้วให้เปิดขึ้นมาเพื่อเริ่มทำการติดตั้งได้เลยในขั้นตอนติดตั้งจะเลือกโฟลเดอร์ที่ทำการติดตั้งเองก็ได้ถ้าต้องการโดยตัวอย่างที่แสดงจะเป็นการติดตั้งไว้ที่ได้ดีครับเสร็จแล้วหน้าต่างติดตั้งจะถามความต้องการเพิ่มเติมต่างๆแต่ว่าเราสามารถกด next ข้ามไปจนถึงหน้า install ได้เลยครับกดติดตั้งเลยแล้วรอจนกว่าจะติดตั้งเสร็จหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วให้เปิด Git ขึ้นมาโดยการติ๊กช่อง Run จากนั้นกด finish ไปเลยครับเมื่อหน้าต่าง Git เปิดขึ้นมาแล้วให้สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า AI ไว้ที่ drive D และต้องใช้ชื่อสั้นๆแบบนี้เท่านั้นไม่งั้น Git จะฟ้อง error ขึ้นมาว่าชื่อยาวเกินไปหรือว่า too many arguments จากนั้นพิมพ์ path ลงไปใน Git cd /d AI จากนั้นกด enter ครับเมื่อหน้าต่าง Git ขึ้นผ่าสีเหลืองๆแล้วก็เป็นอันเรียบร้อยจากนั้นหุบหน้าต่างนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะลง Web UI เป็นขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่ 2 ดาวน์โหลด Web UI ของ Automatic 1111เข้าไปที่เว็บไซต์ GitHub ที่ใช้สำหรับดาวน์โหลดไฟล์ให้ทำการสมัครและทำตามขั้นตอนให้ครบถ้วนจนเข้าไปยังหน้าค้นหาไฟล์ได้จากนั้นค้นหาคำว่า automatic 1111 stable diffusion web UI พิมพ์ตรงๆตามนี้เลยไฟล์ที่ดาวน์โหลดก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นลำดับแรกให้คลิกเข้าไปจากนั้นจะเจอปุ่มโค้ดสีเขียวๆคลิกเข้าไปจะเจอโค้ด https ให้กดปุ่ม copy ที่อยู่ข้างๆเลยครับจากนั้นให้กลับมาเปิดโปรแกรม Git ที่ทำค้างไว้และพิมพ์คำว่า git clone จากนั้นคลิกขวาเพื่อวางลิงก์ที่ได้ copy มาเมื่อสักครู่จากนั้นกด enter ครับแล้วรอให้โปรแกรม Git ทำการติดตั้ง Web UI ให้เราเมื่อติดตั้งเสร็จก็จะขึ้นเป็นตัวหนังสือสีเหลืองๆตามภาพขั้นตอนที่ 3 ดาวน์โหลดตัวติดตั้ง Stable Diffusion ด้วย Hugging Face เข้าไปที่เว็บไซต์ Hugging Face แล้วก็เหมือนเดิมครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยจนกว่าจะเข้าหน้าค้นหาไฟล์ได้เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วให้ค้นหาคำว่า stable diffusion v 1 4 original พิมพ์ตรงๆตามแบบนี้ได้เลยในคลิปนี้จะเป็นการสาธิตติดตั้งเวอร์ชัน 1.4 นะครับเมื่อเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดแล้วให้กดตรงปุ่ม .ckpt นะครับกดดาวน์โหลดและเซฟไฟล์ไปได้เลยขั้นตอนที่ 4 ติดตั้ง Python เพื่อใช้รันตัว Stable Diffusion เข้าไปที่เว็บไซต์ Python เพื่อดาวน์โหลดโปรแกรมสามารถกดที่ปุ่มคำว่าดาวน์โหลดได้เลยนะครับโดยจะกดตรงปุ่มดาวน์โหลดสีเหลืองหรือปุ่ม Python for Windows ก็ได้ครับหลังจากกดเข้ามาแล้วจะมีปุ่มให้กดดาวน์โหลด Python เวอร์ชันล่าสุดให้กดที่ปุ่มนั้นได้เลยครับจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดก็จะพบกับปุ่ม Windows Installer สำหรับ 64 บิตให้ดาวน์โหลดได้เลยครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เปิดขึ้นมาเพื่อติดตั้งครับแต่ก่อนจะกด next ให้ติ๊กที่ช่อง add python to path ด้วยนะในคลิปนี้ลืมติ๊กเลยต้องกลับมาลงใหม่นะครับจะกดปุ่ม customize เพื่อตั้งค่าต่างๆก่อนติดตั้งก็ได้นะครับแต่ว่าในกรณีนี้จะกดติดตั้งไปเลยโดยไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับเมื่อลงโปรแกรมเสร็จแล้วให้กดปิดไปได้เลยครับขั้นตอนที่ 5 ติดตั้งตัว stable diffusionเปิดโฟลเดอร์ AI ที่ได้ตั้ง Web UI เอาไว้เข้าไปที่โฟลเดอร์ Stable Diffusion Web UI จากนั้นไปที่โมเดลและเข้าไปที่ Stable Diffusion ทำการ Copy ไฟล์ .ckpt ที่ได้ดาวน์โหลดมาจาก Hugging Face ไปวางไว้ที่โฟลเดอร์ที่มีคำว่า Put Stable Diffusion Checkpoint ได้เลยนะครับต่อมาให้กลับมาที่โฟลเดอร์ Stable Diffusion Web UI เลื่อนลงมาหาไฟล์ที่ชื่อ web ui user.bat ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาได้เลยครับจากนั้นให้รอสักพักหนึ่งเลยครับให้โปรแกรมรันการทำงานของ Stable Diffusion ขึ้นมาให้รอจนกว่าเลข URL ที่เป็น 127 โผล่ขึ้นมาครับหลังจากที่รอจนรันเสร็จแล้วก็จะพบกับเลข URL 127.0.0 ให้ Copy เลข URL มาเปิดด้วย Google ได้เลยครับเปิดใช้ Stable Diffusion ก็เป็นอันจบแล้วครับสำหรับ 5 ขั้นตอนในการติดตั้งนะครับมาดูวิธีการใช้งาน Stable Diffusion โดยคร่าวๆกันก่อนครับเมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบกับหน้าต่างการตั้งค่าในโปรแกรมนะครับเช่นบาร์กำหนดขนาดของภาพความละเอียดในการสร้างตัวอย่างภาพจะปรับไว้กลางๆที่ 60 ก่อนตัวเลือกในการคำนวณตัวอย่างภาพในที่นี้ขอเลือกเป็นวิธีการ DDIM นะครับเสร็จแล้วก็ลองพิมพ์พร้อมเพื่อให้โปรแกรมลอง generate ภาพขึ้นมาดู
ตัวอย่างก็จะลองคำว่าเป็นบ้านแบบโมเดิร์นที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นกดปุ่ม generate ในระหว่างที่มีการคำนวณก็จะเห็นได้ว่าโปรแกรมใช้ทรัพยากรจากการ์ดจอของเราอย่างเต็มที่เลยครับ ถ้าใครมีการ์ดจอที่แรงๆก็จะ generate ได้ไวครับ และแรมการ์ดจอขั้นต่ำก็ควรจะเป็น8 GB เพราะว่าแค่เปิดโปรแกรมขึ้นมาเฉยๆก็กินไปแล้ว7 GB นะครับ หลังจากโปรแกรมทำภาพขึ้นมาแล้วก็สามารถเซฟไฟล์ภาพลงไปในเครื่องเพื่อใช้งานต่อได้เลยครับ ลองเล่นกันดูนะครับ